กาครับ วันนี้เรามากินข้าวกัน กินข้าวตอนเช้าๆ ครับเนาะ มาถึงโรงงานแล้วก็ โอ้ย กินข้าวเหมือนเดิมครับ มีแจ่วเหมือนเดิม แจ่วแซ่บๆ กันกับน้าจ๊ะเช่นเคย เช่นเคยพี่น้องเนาะ อร่อยมากครับ มาครับ มา ท่านไหนก็อยากมากินข้าวจ๊ะก็มากินทาน มาทานด้วยกันพี่น้องเนาะ มาถึงตอนเช้าๆ แล้วก็มาเติมพลังจิตพลังใจด้วย กินข้าวกันก่อน กินข้าวก่อนที่จะไปเริ่มงานกัน วันนี้ก็มาถึงเช้าหน่อยครับนะ มาถึงตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง มาจ้ำน้ำพริก มาจ้ำแจ่วกันนำพี่น้องเอ้ยเนาะ มาครับ มา กินนำกันครับนะ นี่ครับ อร่อยมากๆ นี่ครับ โอ้ย อร่อยเด็ดทีเด็ดเชียวพี่น้อง กับน้ำพริกกัน น้ำพริกแจ่วปลาร้า แซ่บๆ พี่น้องเนาะ มาครับ มา อันนี้ก็มีต้มปลาครับ ต้มปลาเหมือนเดิม ต้มปลาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้ พอถึงตอนเช้ามาแล้วก็มาอุ่นกินนะ อุ่นกินแซ่บๆ ฮ้อนๆ กัน สำหรับน้าจ๊ะก็กินง่ายถ่ายคล่องเหมือนกันเดิมพี่น้องเนาะ ไม่ได้กินหรู ไม่ได้กินหราอะไรมากมาย ถ้าอยากจะกินก็มากินด้วยกัน เผอิญเดินเข้ามาหาซื้อข้าวกันก็เลยแวะมาหาอะไรทานกันก่อน ตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆ เราตื่นแต่เช้านึ่งข้าวกัน นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วก็มาออกกำลังกาย หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวที่จะไปทำงานกัน ตื่นแต่เช้าเดินทางปลอดภัยไปเนาะ แต่เช้ารถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นัก ก็แวะซื้อกับคงกับข้าวกัน กับข้าวก็มีไม่เยอะเนาะ พอได้อยู่ได้กินก็ 5 บาท 10 บาทก็ซื้อไปกินที่โรงงานกัน กินแค่นี้ก็อิ่ม กินแค่นี้ก็สุขใจแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ที่ไหนก็กินอร่อย เด็ดทีเด็ดเชียว มาครับ มา อากาศดีๆ ตอนเช้านี้เราก็ทานอะไรก็อร่อยทั้งหมดพี่น้อง มีผักมีหญ้าแล้วก็มากินด้วยกัน มีน้ำพงน้ำพริกกัน น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกป่นกบป่นปลาป่นเขียดก็เอามากินด้วยกันพี่น้อง อร่อยอร่อยกินกัน ก่อนที่จะเข้าทำงานกัน 2 โมงตรงพี่น้องนะ คือการทำงานกัน ทำมาถึง 17 นาฬิกาจุด 10 แล้วก็กลับบ้าน กลับอาบน้ำอาบท่ากัน ที่สุดของความทำงานคือเวลาที่เราได้กลับไปบ้าน ใครที่มีลูกเต้าหรือพ่อแม่อยู่ใกล้ๆ ก็จะมีความสุข เลิกกลับไปมันก็เจอหน้าลูก เจอหน้าพ่อแม่ สำหรับน้าจ๊ะก็ถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ก็หนองบัวลำภูก็ไกลมากโขสมควรกันเลย ได้แต่รอถึงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เราถึงจะได้กลับบ้านกัน นี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งของชาวครีเอเตอร์ที่เราได้มาพูดคุยกัน นี่ครับ น้าจ๊ะ ชัยรงค์ มาส่งกำลังใจแค่นี้ บ๊ายบาย กินข้าวด้วยกันครับ